SLE รู้จักโรค รู้จักเลี่ยง รู้จักเรา SLE Systemic Lupus Erythematosus Lupus โรคพุ่มพวง หรือโรคแพ้ภูมิตัวเอง ทั้งหมดนี้คือชื่อเรียกโรคชนิดหนึ่งที่สามารถเกิดขึ้นกับคนทุกเพศทุกวัย แต่มักจะเกิดขึ้นกับผู้หญิงในวัยเจริญพันธุ์มากที่สุดในช่วงอายุ 15-44 ปี และพบว่าผู้หญิงจะเป็นโรคนี้มากกว่าผู้ชาย 9-10 เท่า ปัจจุบันเรายังไม่ทราบสาเหตุของการเกิดโรคที่ชัดเจน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ภูมิต้านทานทำงานเกินจนผิดปกติและหันกลับมาทำร้ายเซลล์ร่างกายตนเองก็จะทำให้เกิดการอักเสบของอวัยวะต่างๆในร่างกายนอกจากนั้นเมื่อได้รับสิ่งกระตุ้นเช่นรังสี UV การติดเชื้อโรคจากความไม่สะอาดของอาหารและจากสุขอนามัยที่ไม่ดีความเครียดการได้รับสารเคมีหรือยาบางชนิดก็อาจทำให้โรค SLE กำเริบขึ้นมาได้ในระยะแรกผู้ป่วยจะมีอาการน้อยหรือไม่ชัดเจนแตกต่างกันในแต่ละคนเช่นปวดข้ออักเสบมักเป็นอาการแรกๆที่เกิดขึ้นผู้ป่วยจะปวดเจ็บหรือบวมตามข้อต่างๆโดยเฉพาะที่มืออาการผื่นที่พบบ่อยที่สุดคือผื่นผีเสื้อเกิดขึ้นบริเวณแก้มและจมูกมีลักษณะนูนและบวมแดงผื่นดิสคอยด์ลักษณะเป็นวงกลมมีขอบนูนและอาจจะมีขุยพบบนใบหน้าด้านในใบหูภายนอกร่มผ้าและถ้าเป็นที่หนังศีรษะจะทำให้ผมร่วงเป็นหย่อมช่วงแรกจะมีสีแดงเมื่อเป็นนานผื่นจะเริ่มมีสีเข้มขึ้นผื่นแพ้แสงผู้ป่วย SLE จะไวต่อรังสี UV มากทั้งจากแสงแดดหลอดไฟและเตาไฟทำให้เกิดผื่นแดงบริเวณภายนอกร่มผ้านอกจากนี้ผื่นจากโรค SLE จะมีอาการได้อีกหลากหลายซึ่งอาจคล้ายกับผื่นของโรคอื่นๆได้เช่นกันอาการผื่นและอาการปวดข้อมักเป็นอาการที่เกิดขึ้นได้บ่อยที่สุดถึง70%ของผู้ป่วยแต่ก็ยังมีอาการในระบบอื่นๆเกิดขึ้นได้อีกเช่นอาการอ่อนเพลียปวดเมื่อยตามตัวมีไข้ผมร่วงอาการจากภาวะไตอักเสบเช่นความดันสูงปัสสาวะเป็นฟองขาบวมอาการทางปอดและหัวใจทำให้เหนื่อยง่ายหายใจแล้วเจ็บหน้าอกยิ่งหายใจลึกก็ยิ่งเจ็บอาการทางระบบประสาทและสมองปวดหัวมึนงงชักอัมพฤกษ์แขนขาอ่อนแรงอาการทางระบบเลือดทำให้มีเลือดจางซีดเลือดออกง่ายเป็นลิ่มเลือดอุดตันง่ายอาการต่างๆทั้งหมดนี้บ่อยครั้งที่ผู้ป่วยมีอาการหลายอย่างในเวลาเดียวกันแต่เมื่อพบว่ามีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วผู้ป่วยควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจตั้งแต่ระยะเริ่มแรกเล่าอาการอย่างละเอียดและเก็บข้อมูลของตนเองมาด้วยเช่นถ่ายรูปผื่นมาให้แพทย์ช่วยดูเมื่อร่วมกับการซักประวัติตรวจร่างกายและตรวจเลือดแล้วจะช่วยให้แพทย์วินิจฉัยโรคได้ง่ายขึ้นและแม่นยำขึ้นอีกด้วยวิธีการรักษาและป้องกันการกำเริบสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องจัดการที่ต้นเหตุหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นต่างๆเช่นหลีกเลี่ยงแสงแดดทาครีมกันแดดใส่เสื้อผ้าที่ปกปิดร่างกายเลือกทานอาหารที่สะอาดงดใช้ยาและสารเคมีที่ไม่จำเป็นรวมถึงหาวิธีคลายเครียดอย่างเหมาะสมแต่เท่านั้นยังไม่พอการพบแพทย์เพื่อติดตามอาการเช็คโรคร่วมเป็นระยะรวมถึงการรักษาด้วยยาที่รักษาทั้งอาการและช่วยควบคุมโรคจะช่วยให้ผู้ป่วยกลับมาใช้ชีวิตปกติได้เร็วที่สุดส่งผลดีทำให้มีการปรับยาอย่างเหมาะสมและแก้ไขได้รวดเร็วเมื่อมีอาการกำเริบดังนั้นเพื่อให้การรักษาเป็นไปอย่างราบรื่นผู้ป่วยควรให้ความร่วมมือกับแพทย์ผู้รักษาและหมั่นสังเกตสัญญาณเตือนของโรคไว้เสมอด้วย SLE แม้ไม่สามารถบอกได้ว่าจะเกิดกับใครหรือเกิดขึ้นเมื่อไหร่การเตรียมตัวรับมือจะช่วยให้การรักษาเป็นไปอย่างทันท่วงทีลดการกำเริบของโรคไปจนถึงลดอัตราการเสียชีวิตช่วยเพิ่มความสุขที่เราได้เรียนรู้และเข้าใจเพื่ออยู่กับเพื่อนที่ชื่อ SLE ด้วยคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปเรียนรู้และเข้าใจโรค SLE เพิ่มเติมได้ที่ Facebook SLE Club
ชมรมคนต่อสู้โรค SLE สนับสนุนโดย